นี่มโนราใส่อันนั้นแล้วกันเนาะเกียร์แล้วไหมหาโลกไม่หาไปดิพอแล้วไหม พอแล้วไหม ไปจัดการความร้อนมันไปเช็คตัวอีกทีนึงเป็นแล้ว ให้ใหม่เจเบิร์นเฮาส์ชื่อเจเบิร์นเฮาส์ที่บ้าน เยอะไปไหม ได้โอเคโอเคครับ เลยแค่2 อันเฮ้ยโอเค3แล้วก็ลองดูรับแบบน้ำป่ะไม่เอา ไม่ อ๋อ นิ้วโผล่ถุงมือเซ็กซี่มากเลยครับ อ้าวตายหาแล้ว ไม่เป็นไรเก่ง